สวัสดีครับวันนี้ผมแก๊ปธนาเวศพาทุกคนมาที่โครงการแกรนด์บางกอกบูรวาร์ดบางนาอ่อนนุชนะครับเวลาเราพูดกันถึงแบรนด์แกรนด์บางกอกบูรวาร์ดของทาง SC Asset เนี่ยเราจะนึกถึงโครงการระดับซูเปอร์ลักชัวรี่ที่เขามีคอนเซปต์ One Project One Inspiration นะครับนั่นก็คือรูปแบบของแต่ละโครงการเนี่ยเขาจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากงานสถาปัตยกรรมของเมืองสำคัญต่างๆในยุโรปครับและที่โครงการนี้เองครับเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีนะครับรายละเอียดของงานออกแบบภายในจะน่าสนใจยังไงเดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูกันครับโครงการแกรนด์บางกอกบูรวาร์ดบางนาอ่อนนุชเนี่ยเขาออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกนะครับแต่ว่างานสถาปัตยกรรมจากกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีที่เขาได้รับแรงบันดาลใจมาเนี่ยจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับซึ่งผมขอเริ่มจากงานสถาปัตยกรรมชิ้นแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือ Brandenburg Gate หรือว่าประตูชัยของกรุงเบอร์ลินครับซึ่งงานนี้เนี่ยจะเป็นงานสถาปัตยกรรมในรูปแบบนีโอคลาสสิกนะครับนีโอเนี่ยไม่ใช่คีนูรีฟหรือว่าที่เป็นพระเอกแมทริกซ์นะครับแต่นีโอเนี่ยแปลว่าใหม่ครับนีโอคลาสสิกเนี่ยคือสถาปัตยกรรมรูปแบบคลาสสิกสมัยใหม่หรือบางครั้งเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าสถาปัตยกรรมฟื้นฟูคลาสสิกนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราดูกันตามไทม์ไลน์เนี่ยนะฮะไหนๆผมเล่าแล้วขอเล่ายาวเลยแล้วกันไทม์ไลน์ของยุคสถาปัตยกรรมเนี่ยนะครับก่อนที่จะมาเป็นนีโอคลาสสิกเนี่ยก็จะเป็นยุคบาโรกแล้วก็ร็อกโคโค่นะฮะซึ่งจะเป็นรูปแบบที่มีความละเอียดยุบยับเยอะแยะมีความฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยทีเดียวเลยนะครับการเกิดขึ้นของนีโอคลาสสิกเนี่ยก็เป็นเหมือนรีแอคชั่นหรือว่าการโต้ตอบของผู้คนที่มีต่อความฟุ้งเฟ้อครับเราจึงเห็นรูปแบบของคลาสสิกโบราณนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับแต่มีการปรับเปลี่ยนแนวทางมีการจัดระเบียบใหม่นะครับแต่ยังคงเคารพแบบแผนเดิมอยู่ครับทีนี้เอกลักษณ์ของนีโอคลาสสิกเนี่ยเป็นยังไงบ้างอย่างแรกเลยคืออาคารเนี่ยจะมีขนาดใหญ่โตโอ้อาอลังการนะครับเราจะเห็นได้จาก proportion แล้วก็สเกลเลยครับแล้วก็เราจะเห็นถึงความ symmetry หรือว่าความสมมาตรนะครับนอกจากนั้นเขาจะมีการใช้เส้นสายที่ดูเรียบง่ายเป็นรูปทรงเรขาคณิตแบบว่าเบสิกครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะเห็นแนวเสาที่เรียงรายกันเป็นจังหวะครับโครงการนี้จะมีการถอดแบบ Brandenburg Gate หรือว่าประตูชัยกรุงเบอร์ลินมาใช้ในการออกแบบประตูทางเข้าด้านหน้าของโครงการเลยนะครับเราจะเห็นขนาดและสัดส่วนที่ดูใหญ่โตเป็นพิเศษมีการใช้เส้นตั้งเส้นนอนที่ดูหนาหนักแน่นแสดงถึงความมั่นคงแต่ก็จะมีการลดทอนรายละเอียดส่วนต่างๆออกไปเพื่อให้ดูเป็นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกนะครับแต่ด้านบนเองก็มีประติมากรรมควอติก้าที่มีรูปปั้นเทพีแห่งชัยชนะวิกตอเรียอยู่บนรถม้าศึกอีกด้วยครับอีกหนึ่งงานสถาปัตยกรรมที่เขาหยิบยกมาเป็นแรงบันดาลใจคืออาคาร Reichstag Building หรือว่าอาคารรัฐสภาของเยอรมนีนะครับซึ่งอาคารนี้เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมรูปแบบ Neo Renaissance ครับแต่ว่าทางโครงการเองก็นำมาดัดแปลงแล้วก็ลดทอนรายละเอียดให้เป็นในรูปแบบ Modern Classic ครับเราจะเห็นถึง proportion หรือว่าสัดส่วนของอาคารที่ดูสูงตระหง่านนะครับมีการใช้ element ของแนวเสาขนาดใหญ่ที่ตั้งเรียงรายเป็นจังหวะแล้วก็มีช่องเปิดที่สูงขึ้นไปเกือบถึงหลังคาเลยครับนอกจากนั้นนะครับพอผมเดินต่อเนื่องมาบริเวณด้านหน้าของ Clubhouse ครับผมจะเจอกับซุ้มทางเดินที่เขาใช้โครงเหล็กสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็มีการหยิบเอา Element Arch หรือว่าซุ้มโค้งมาใช้ในหลายๆส่วนเลยครับซึ่งนี่ก็สามารถเล่าถึงความเป็น Modern Classic ได้ชัดเจนนะครับแล้วก็สร้างเอกลักษณ์ให้กับโครงการนี้อีกด้วยครับนอกเหนือจากการออกแบบด้านสถาปัตยกรรมแล้วที่นี่ยังได้ร่วมมือกับ IDEO โตเกียวบริษัทออกแบบด้วยดีไซน์ Thinking ระดับโลกมาร่วมออกแบบพื้นที่ส่วนกลางของทางโครงการอย่างเช่นฟังก์ชัน Private in Public Space พื้นที่ส่วนตัวในพื้นที่ส่วนรวมและยังมีการดีไซน์ให้พื้นที่บริเวณนี้เป็น Universal Design รองรับการใช้งานในทุก Generation เพื่อให้การใช้ชีวิตประจำวันของลูกบ้านมีความสุขสูงสุดครับ น
ตอนนี้ผมพาทุกคนมาดูบ้านกันต่อนะครับบ้านที่อยู่ด้านหลังผมนี้คือบ้านที่ชื่อว่า Brandenburg นะครับเป็น Type กลางครับขนาดพื้นที่ใช้สอย507ตารางเมตรตั้งอยู่บนที่ดินเริ่มต้น101ตารางวานะครับบ้านนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด4ห้องนอน5ห้องน้ำ1ห้องแม่บ้านแล้วก็จอดรถได้4คันนะครับรูปแบบภายนอกของตัวบ้านเนี่ยนะครับเขาจะเลือกใช้เป็นสีเทาครับก็สร้างความรู้สึกเรียบแล้วก็ดูสง่างามนะครับแล้วเราจะเห็นว่าสีเทาเนี่ยก็จะมีหลากหลายโทนนะครับทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับอีกหนึ่งเอลิเมนต์ที่ถูกนำมาใช้ในบ้านทุกไทป์เลยก็คืออาร์ชหรือว่าซุ้มโค้งบริเวณประตูทางเข้าหลักของบ้านนะครับเราจะเห็นว่าอย่างบ้านไทป์นี้เนี่ยตัวอาร์ชมันจะสูงถึง2ชั้นเลยนะครับก็ทำให้เกิดรูปแบบของสัดส่วนหรือ proportion ที่ดูสูงตระหง่านครับแล้วก็สร้างความรู้สึกในเรื่องของสเปซเวลาที่ผู้คนเนี่ยจะเดินเข้าไปภายในตัวบ้านครับมาเริ่มกันที่ส่วนของพื้นที่จอดรถนะครับบ้าน Brandenburg เนี่ยจะจอดรถได้ทั้งหมด4คันอย่างที่ผมบอกไปนะครับบริเวณพื้นที่จอดรถเนี่ยจะเป็นสแตมป์คอนกรีตแล้วก็เขามีช่อง EV Charger ให้นะฮะสำหรับคนที่มองหาการทดแทนการใช้เชื้อเพลิงนะครับแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยครับเขามีตู้เก็บของให้บริเวณตรงนี้นะครับต่อเนื่องกันกับส่วนของ EV Charger เลยแล้วก็จากที่จอดรถไปถึงทางเข้าเนี่ยนะครับจะมีการทำเป็นแรมป์หรือพื้นที่ลาดเอียงไว้ครับก็สะดวกสำหรับผู้สูงอายุที่มีรถเข็นครับจากที่จอดรถตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณหน้าประตูทางเข้าแล้วนะครับพอมาอยู่ด้านใต้ของตัวอาร์ชหรือว่าซุ้มโค้งหน้าบ้านนะครับเราจะรู้สึกได้ถึงสเปซที่พิเศษมากๆเลยนะครับเพราะว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นอาร์ชที่ความสูง2ชั้นนะครับแล้วก็เราจะสัมผัสได้ถึงความตระหง่านแล้วก็ความสูงความแกรนของพื้นที่ตรงนี้เลยยิ่งไปกว่านั้นนะครับเราสามารถที่จะมองเห็นไปถึงด้านในได้ถึงแม้ว่าเรายังอยู่ด้านนอกนะครับเพราะว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยมันเป็นกระจกสูงเลยเราจะมองเห็นดับเบิลวอลลุ่มภายในครับซึ่งอยากให้ทุกคนลองตามเข้ามาดูนะครับเราจะเห็นว่าลักษณะของสเปซเนี่ยมันมีการเชื่อมโยงต่อกันไปนะครับแล้วพอเราเข้ามาจะเจอกับดับเบิลวอลลุ่มความสูง 6.85 เมตรครับและอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือบันไดแบบพิเศษที่ทางโครงการเขาเรียกว่า Double Volume Spiral Staircase นะครับมันเป็นบันไดที่เลื้อยวนขดอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านเลยครับเส้นโค้งของบันไดเนี่ยจะนำสายตาเราขึ้นไปสู่ชั้น2แล้วก็สัมผัสถึงสเปซที่ดูโอ้อาแล้วก็ดูแกรนบริเวณนี้ครับจากพื้นที่ Double Volume หน้าบ้านนะครับส่วนที่เชื่อมต่อกันเลยก็คือส่วนของ Grand Living Area หรือว่าส่วนพื้นที่รับแขกขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าทางโครงการเนี่ยเขาไม่ได้มีพื้นที่รับแขกหรือว่านั่งเล่นแค่จุดเดียวนะครับเขาทำส่วนของ Living อีกจุดหนึ่งอยู่ด้านในครับนี่เราเดินต่อมานิดเดียวเองนะครับส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนนั่งเล่นสำหรับคนที่อาศัยอยู่ภายในบ้านนะครับแต่ว่าในส่วนตัวแล้วเองผมรู้สึกว่าเราอาจจะสามารถหาทางปรับเปลี่ยนส่วนของพื้นที่ living ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่ living 2 จุดแบบนี้ครับเราอาจจะลองหาทางปรับฟังก์ชันมุมนี้ให้เป็นพื้นที่สำหรับที่วางรองเท้าที่มีจุดที่เราสามารถจะใส่รองเท้าได้เป็นที่เป็นทางแล้วก็อาจจะเก็บ accessory ต่างๆนะครับเพื่อเราสามารถเช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านก็ได้ครับพอเราเดินถัดมานะครับจากส่วน living จะมาเจอกับส่วน dining หรือว่ารับประทานอาหารนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารแบบยาวเลยนะครับแล้วก็รองรับได้ประมาณ8ที่นั่งนะครับแล้วก็ตลอดแนวของบ้านฝั่งนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีหน้าต่างที่แสงธรรมชาติสามารถเข้ามาได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็บริเวณส่วนนั้นก็จะมีส่วนของ pantry ที่เขาเอาไปชิดผนังเลยละครับแล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเห็นว่ามี1ห้องน้ำด้วยนะครับตรงนี้จะเห็นว่ามีประตูอยู่1บานนะครับประตูบานนี้เนี่ยก็จะพาเราเชื่อมต่อกับส่วนของพื้นที่จอดรถด้านหน้านะครับเราอาจจะเข้าได้โดยตรงจากบริเวณตรงนี้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเข้าจากประตูทางเข้าหลักครับจากนั้นพอเราเดินลึกเข้ามาครับจะมีส่วนของห้องเก็บของให้นะครับทางฝั่งนี้แล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของครัวไทยแล้วนะครับเขามีการทำประตูบานเลื่อนแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อกันกลิ่นเข้าไปรบกวนด้านในครับเรามาดูส่วนของครัวไทยกันนิดนึงนะครับก็ถือว่าขนาดค่อนข้างกว้างเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของครัวไทยเองเนี่ยจะเห็นว่ามีหน้าต่างอยู่1บานนะครับนอกจากเรื่องของแสงธรรมชาติที่สามารถเข้ามาได้แล้วหรือเรื่องของการระบายอากาศได้แล้วนะครับ
บริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับส่วนของที่จอดรถเลยถ้าเกิดว่าเรามีการซื้อของมาเราอาจจะส่งของผ่านมาทางนี้ก็ได้นะครับหรือว่าแม่บ้านเองก็อาจจะสามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวว่าคนที่อาศัยอยู่ภายในบ้านเนี่ยกลับมาหรือยังจะได้เข้าไปช่วยรับรองได้ถูกทันเวลานะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือส่วนของประตูบานนี้นะครับจะเป็นประตูที่เปิดออกไปด้านหลังบ้านครับก็จะไปเจอกับส่วนของเมดพลาซ่าครับจะมี1ห้องนอนเมดแล้วก็1ห้องน้ำครับผมบริเวณชั้น1จะมี1ห้องนอนด้วยนะครับอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านใกล้กับส่วนของ living เลยครับห้องนอนนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็มีนวัตกรรม Elder Care Solution รองรับด้วยครับเราจะเห็นจากประตูทางเข้าห้องและประตูเข้าห้องน้ำเนี่ยนะครับที่มีความกว้างถึง90เซนติเมตรครับรองรับการใช้รถเข็นได้เลยนะครับพอเราเดินเข้ามาครับส่วนของพื้นเนี่ยจะเป็นพื้น Shock Absorption Floor นะครับก็เป็นพื้นที่ลดการลื่นแล้วก็ลดแรงกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุครับผมนอกจากนั้นยังมีอีก1จุดนะครับที่คิดมาเพื่อผู้สูงอายุเลยครับคือเรื่องของสเต็ปหรือว่าการลดระดับเนี่ยจะไม่มีเลยนะครับอย่างบริเวณของพื้นห้องเข้าไปในส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็จะเรียบต่อกันเลยนะครับก็สามารถที่จะเข็นรถเข็นเข้าไปได้เลยครับแล้วก็ภายในห้องน้ำก็จะมีราวจับไว้สำหรับผู้สูงอายุด้วยครับตอนนี้ผมก็พาทุกคนเดินขึ้นมาตามบันไดแบบพิเศษนะครับ Double Volume Spiral Staircase นะครับแล้วก็เราขึ้นมาอยู่ที่ชั้น2นะครับพื้นที่ส่วนแรกที่เราจะเจอเลยคือส่วนของ Family Area ตรงนี้นะครับพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยจริงๆอยากให้มองว่าเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับที่เราสามารถจะปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยเขามีการเจาะช่องเปิดเพื่อให้เราได้ประโยชน์จากแสงธรรมชาติด้วยนะครับแต่เราอาจจะลองจัดพื้นที่มุมนี้ให้เป็นมุมทำงานก็ได้นะครับหรือว่าจะลองหาสักมุมหนึ่งให้เป็นมุมห้องพระก็ได้เช่นเดียวกันครับในส่วนของชั้น2เนี่ยก็จะมี3ห้องนอนนะครับแล้วในแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวหมดเลยครับแต่ว่าทางโครงการเนี่ยเขาก็แต่งบ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับให้เราเห็นว่านี่คือ1ห้องนอนครับแต่เป็นห้องนอนที่เขาแต่งออกมาเป็นพื้นที่เอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะสนุกสนานเฮฮาได้เลยครับมีโต๊ะพูลมีทำบาร์เครื่องดื่มนะครับด้านหลังนี้ก็มีมุมที่สามารถจะนั่งพูดคุยนั่งดริ้งอะไรกันได้นะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะมี1ห้องน้ำด้วยนะครับซึ่งก็มีจากุชิด้วยถือว่าเป็น1ห้องนอนใหญ่เลยนะครับอีก1ห้องนอนที่จะพาไปดูเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องนอน3นะครับซึ่งห้องนอนนี้เนี่ยก็จะแต่งมาเป็นธีม Star Wars ครับอันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งเหมือนกับว่าให้เราเห็นว่านี่อาจจะเป็นห้องนอนของลูกชายก็ได้นะครับพอเข้ามาก็ถือว่านี่คือเป็นห้องนอนขนาดที่เล็กที่สุดนะครับแต่ส่วนตัวผมก็ยังรู้สึกว่าโหเป็นห้องนอนที่พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับหลังจากที่เราวางเตียงนะยังคงมีพื้นที่โดยรอบที่เราสามารถที่จะทำเป็นชั้นวางได้วางทีวีตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ยังวางเป็นโต๊ะทำงานได้อีกด้วยนะครับด้านในตรงนี้ก็มีพื้นที่ walk-in closet แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยครับนี่ก็คือห้องนอน2ห้องที่ผมพามาดูแล้วนะครับยังเหลืออีก1ห้องนอนครับซึ่งเป็น Master Bedroom ขนาดใหญ่ที่สุดเดี๋ยวเราไปดูกันครับมาดูกันต่อที่ Master Bedroom นะครับจะเห็นว่ามีขนาดกว้างขวางแล้วก็ใหญ่โตมากเลยนะครับเพราะว่า Master Bedroom เนี่ยกินพื้นที่ไปเกือบครึ่งหนึ่งของฟลอร์เลยนะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นเลยคือการได้แสงธรรมชาติเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าเขามีการเจาะช่องเปิดตลอดแนวเลยนะครับแล้วก็มีประตูบานเลื่อนที่เราสามารถเปิดออกไปบริเวณระเบียงได้ด้วยนะครับบริเวณนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นส่วนพักผ่อนที่มีเตียงแล้วนะครับก็ยังมีมุมนั่งเล่นมีการวางโซฟาไว้ปลายเตียงอีกด้วยนะครับเดินต่อลึกเข้ามาเลยนะครับบริเวณตรงนี้มีประตูกั้นอยู่นะครับซึ่งเป็นส่วนของ walk-in closet นั่นเองครับแล้วก็ยังคงมีพื้นที่ว่างที่เราสามารถจะวางไอแลนด์ได้ด้วยนะครับรวมถึงมีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยครับในส่วนของห้องน้ำนะครับก็จะมีอ่างล้างหน้าที่เป็น his and her ครับสุขภัณฑ์ก็จะเป็นแบบออโตเมติกนะครับแล้วก็มีชาวเวอร์รวมถึงมีอ่างจากุชิให้ด้วยครับผม
อีกจุดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงคือส่วนของระเบียงชั้น 2 ที่เชื่อมต่อกับ Master Bedroom นะครับระเบียงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นระเบียงยาวที่ทอดตัวไปเกือบตลอดแนวยาวของบ้านเลยนะครับแล้วเราจะเห็นการนำเอา element ที่พูดถึงความเป็น Modern Classic ก็คือเป็นแนวเสาแบบนี้นะครับที่เขามีการลดทอนแล้วซึ่งบริเวณแนวเสาตรงนี้เนี่ยนะฮะจะถูกทำให้เป็นสีขาวครับมันก็จะโดดเด่นขึ้นมาจากส่วนอื่นๆของบ้านที่เวลามองจากภายนอกเป็นสีเทานะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงเลยก็คือส่วนของเหล็กที่เป็นราวกันตกนี่ครับมันจะเป็นเหล็ก wrought iron นะครับซึ่งเขาจะมีการเอาเส้นสายโค้งมาครับเพื่อลดทอนความแข็งของตัวบ้านด้วยครับนอกจากบ้าน Brandenburg ซึ่งเป็น type ที่ผมพาไปชมแล้วนะครับโครงการนี้ยังมีบ้านอีก2 type ครับก็คือบ้าน Quadriga ซึ่งเป็น type ที่ใหญ่ที่สุดกับพื้นที่ใช้สอย573ตารางเมตรนะครับมีทั้งหมด4ห้องนอน5ห้องน้ำ2ห้องแม่บ้านและจอดรถได้5คันครับและอีกหนึ่ง type ก็คือ type เล็กนะครับกับ arch กับขนาด423ตารางเมตรมี4ห้องนอน5ห้องน้ำ1ห้องแม่บ้านและจอดรถได้3คันครับโครงการแกรนด์บางกอกบูรวาร์ดบางนาอ่อนนุชตั้งอยู่บนถนนสุขาภิบาล 2 สามารถเชื่อมต่อกับถนนอ่อนนุชวงแหวนกาญจนาภิเษกและถนนมอเตอร์เวย์ได้นะครับก็สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยและที่สำคัญโครงการนี้ยังอยู่ติดกับศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงของปตท.ก็ทำให้ลูกบ้านเนี่ยได้ประโยชน์จากการอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติด้วยครับใครที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาได้ที่เบอร์ 065-503-1999 หรือจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ scasset.com รวมถึงติดต่อผ่านทาง Line @gbbbboได้ด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้ผมแก๊ปธนาเวศลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Channel แก๊ปธนาเวศด้วยครับเดี๋ยว EP หน้าจะพาไปดูที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ